โดมกิตติคุณนักธุรกิจหนุ่มเพียบพร้อมถูกสื่อพาดหัวว่าแต่งงานฟ้าแลบแต่กับผู้หญิงที่แทบไม่รู้จักเบื้องหลังภาพรักลวงตาคือการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจล้วนๆเสียงเลขาชิวขัดความคิดของโดมข่าวร้ายมาในคราบแขกผู้ใหญ่ในห้องรับแขกเขาพบว่าที่เจ้าสาวของตัวเองครั้งแรกแบมอัญชลีสวยหยิ่งเย็นชาลุงบวรส่งลูกสาวมาเหมือนส่งมอบทรัพย์สมบัติโดยไม่สนใจความรู้สึกของใครเลยแม้สายตาแบมจะเย็นชาแต่โดมกลับไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงแต่สิ่งที่ลุงบวรไม่รู้โดมไม่ได้สนใจแบมแม้แต่นิดความลับของเขาคือบอยขณะเดียวกันแบมถูกพ่อบังคับให้แต่งงานเพื่อรักษาเกียรติของครอบครัวคำพูดตอกย้ำสถานะทำให้แบมสะอึกเพราะเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของตระกูลนี้วันแต่งงานที่ควรมีรอยยิ้มกลายเป็นเวทีของบทละครที่ไม่มีหัวใจแม้จะจับได้ว่าเป็นงานแต่งเพื่อธุรกิจแต่มารดาก็ยอมรับเพื่อเห็นแก่อนาคตของลูกชายและนั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้โดมยืนอยู่ตรงนี้ได้คำว่าเข้าใจของผู้เป็นแม่หลังงานแต่งโดมเปิดเกมตรงบอกแบมชัดเราแค่คู่ทางธุรกิจไม่ใช่คู่ชีวิตแบมยิ้มรับแต่ในใจเริ่มคิดฉันจะแบล็กเมลแกด้วยความลับที่แกเป็นเกย์ทิวรายงานว่าบอยยังไม่มีแฟนและมีคนตามจีบเยอะมากแต่บอยไม่สนใจใครเลยโดมเริ่มรุกเกมหัวใจคราวนี้ไม่ใช่เรื่องบริษัทแต่เป็นเรื่องของเขาอีกด้านหนึ่งบอยใช้ชีวิตธรรมดาในรั้วมหาลัยไม่รู้เลยว่าความลับกำลังใกล้เข้ามาแต่แล้วโบ๊ทก็เอ่ยคำที่ทำให้บอยสะดุดมีคนตามเขาไม่เลิกทั้งวันบอยทำทีหยุดเดินไปหลบหลังตึกเพื่อดูว่าใครกันแน่ที่แอบติดตามเด็กหนุ่มปริศนาเดินวนหันซ้ายขวามองหาเป้าหมายที่หลุดจากสายตาเสียงตะโกนจากโบ๊ทดังลั่นเด็กปีหนึ่งสะดุ้งทันทีสีหน้าซีดเผือดผมไม่ได้ตามผมทำตามคำสั่งน้ำเสียงสั่นความจริงเริ่มเผยออกมาและแล้วเสียงที่บอยจำได้ขึ้นใจดังขึ้นจากด้านหลังพี่เองบอยพี่โดมเสียงใจสั่นบอยพูดออกไปแต่โดมกลับตอบด้วยแววตาจริงใจเพราะพี่ยังรักบอยความทรงจำไหลย้อนกลับผู้ชายที่บอยเคยช่วยไว้จากการถูกรุมตีคือพี่โดมยิ้มเจือนบอกว่าเขาจำทุกอย่างได้และหัวใจเขาก็เริ่มวันนั้นเหมือนกันบอยน้ำตาคลอหัวใจสับสนเจอคนที่เคยรักในอดีตแต่ตอนนี้คือสามีของพี่สาวในขณะที่บอยลังเลโดมเปิดใจครั้งแรกยอมรับว่าความรักนี้ไม่ได้เกิดจากแผนที่บ้านแบมก็ไม่ได้อยู่เฉยเธอเตรียมแผนลับเพื่อจับผิดโดมภาพที่เธอรอคอยภาพสามีกับน้องชายที่แนบชิดกันเกินกว่าคำว่าน้องชายแบมเดือดเตรียมใช้ภาพเหล่านี้เป็นอาวุธหักหน้าโดมต่อหน้าสังคมในขณะที่บอยยืนเงียบคนเดียวกลับสับสนระหว่างความรู้สึกกับความถูกต้องหัวใจของบอยปะทะกับสามัญสำนึกเขาควรรักไหมหรือควรหลีกหนีและภาพวันเก่าที่ทั้งสองได้ใกล้กันครั้งแรกยังวนเวียนอยู่ในใจของทั้งคู่โดมหยิบผ้าเช็ดหน้าที่บอยเคยให้ไว้มันคือสิ่งเดียวที่เขาเก็บมา2 ปีและเขาตัดสินใจแล้วความรักครั้งนี้จะไม่ดุดมืออีกไม่ว่าจะต้องเสี่ยงแค่ไหนค่ำคืนงามเลี้ยงบริษัททุกคนเฉลิมฉลองลุงบวรกล่าวเปิดงานอย่างภูมิใจโดมจำต้องยืนเคียงข้างแบมแม้หัวใจไม่เคยอยู่ตรงนี้เลยบอยยืนเงียบในมุมหนึ่งของงานรู้สึกเหมือนคนอื่นในชีวิตของตัวเองและแล้วแบมเห็นบอยยิ่งเห็นก็ยิ่งเดือดเดินเข้าหาน้องชายด้วยอารมณ์พรุ่งพล่านเสียงตะโกนของแบมดังก้องไปทั่วงานทุกสายตาหันมองพี่น้องตระกูลเดียวกันบอยตกใจสุดขีด
ไม่คิดว่าแบมจะเปิดโปงทุกอย่างต่อหน้าทุกคน ขณะบรรยากาศกำลังแตกระเบิด โดมตัดสินใจเดินเข้ามาหาบอยค้ามือไว้ต่อหน้าทุกคน เสียงคำสารภาพจากโดมเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจแบม แบมยืนช็อก น้ำตาริน เธอไม่คิดว่าเขาจะกล้าประกาศแบบนี้ต่อหน้าทุกคน บอยยังฝืนใจ เขารู้ว่ารัก แต่เขายังยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองเป็นมือที่สาม เสียงตะคอกของลุงบวรดังขัด ทุกอย่างเงียบลงทันที โดมยืนยันกลางงานว่านี่ไม่ใช่แค่การตัดสินใจของธุรกิจ แต่มันคือหัวใจ แบมเลือกเดินออกจากงานอย่างสง่างาม แม้จะเจ็บ แต่เธอไม่ยอมให้ใครเห็นน้ำตา ริมสระน้ำบอยยิ้มทั้งน้ำตา ปล่อยมือจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีหัวใจ ในรถโดมขับพาบอยออกจากงาน เหมือนจะพาออกจากโลกเดิมที่เต็มไปด้วยกรอบ บนถนนที่มืดสลัว บอยเผยความกลัว กลัวจะสูญเสียทั้งครอบครัวและศรัทธา โดมไม่ตอบด้วยคำพูดมาก แค่จับมือแน่นและพูดคำเดียวว่าที่อยู่ตรงนี้ มือทั้งสองจับกันแน่น ความกลัวหลุดลอยไป เหลือเป็นเพียงความรู้สึกจริงแท้ ที่บ้านลุงบวรนั่งถอนหายใจ เมื่อเห็นรายงานผลประกอบการดีขึ้น เพราะโดมเข้ามาบริหาร ในความเงียบเขาหยิบภาพถ่ายเก่าๆขึ้นมาดู ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นยิ่งกว่าธุรกิจใดๆ คำพูดเบาๆของชายที่เคยแข็งกระด้างคือคำขอโทษที่ไม่มีเสียง รุ่งเช้าบอยกับโดมเดินจับมือริมทะเล จุดเปิดใหม่ของหัวใจที่กล้ารัก ไม่มีคำไหนแทนใจได้ เท่ากับคำว่าอยู่ด้วยกัน จากคนที่เคยกลัว มือทั้งสองข้างที่ครั้งหนึ่งเคยห่างไกล บัดนี้แน่นแฟ้นด้วยชื่อเดียวกันว่ารัก